เคครับมินิคุก้าว่าสีแดงเหมือนเดิมนะครับไซส์ก็โอเคเท่ากับวันก่อนไซส์ไม่ใหญ่ครับโอเคครับผมสวยครับตัวนี้นี่ไซส์สวยเลยครับมินิคุก้าไซส์ก็7-8 ขีดครับเกือบโลโอเคครับตัวที่3